สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตพอดแคสต์ที่จะพาคุณท่องไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่ทั้งสนุกตื่นเต้นและเต็มไปด้วยเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนคุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมครับว่าในยุคสมัยที่บุรุษเพศเป็นใหญ่การปกครองบ้านเมืองคือภาระหน้าที่ของกษัตริย์และขุนศึกชายชาตรีแต่กลับมีสตรีอยู่พระองค์หนึ่งที่ไม่ได้เป็นเพียงราชินีคู่บัลลังก์แต่ทรงเป็นประถมกษัตริย์ผู้ก่อร่างสร้างอาณาจักรด้วยพระองค์เองบุกป่าฝ่าดงเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรเพื่อไปปกครองดินแดนที่ไม่คุ้นเคยแถมยังต้องต่อกรกับกษัตริย์นักรบผู้มีฤทธิ์เดชโอ้โหแค่เริ่มต้นก็มหากาพย์แล้วใช่ไหมครับใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระนางจามเทวีวีรกษัตรีแห่งอาณาจักรหฤพุนชัยหรือจังหวัดลำพูนในปัจจุบันนั่นเองครับเรื่องราวของพระนางนั้นยิ่งกว่านิยายมันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างตำนานปรัมปราความเชื่อและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงทิ้งร่องรอยมาถึงทุกวันนี้เอาละครับถ้าพร้อมแล้วลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมนะครับเรื่องราวทั้งหมดต้องเริ่มต้นที่คำถามสำคัญที่สุดครับพระนางจามเทวีคือใครและมาจากไหนนี่คือปมปริศนาแรกที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ถกเถียงกันมาหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียวครับเพราะตำนานแต่ละฉบับก็เล่าต่างกันไปแต่ที่ดูจะมีน้ำหนักมากที่สุดก็คือตำนานที่กล่าวว่าพระนางทรงเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งกรุงละโวหรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบันลองนึกภาพอาณาจักรละโวในยุคนั้นดูนะครับเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองที่สำคัญแห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมและศาสนามาจากอินเดียอย่างเต็มเปี่ยมทั้งศาสนาพราหมณ์ฮินดูและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบมอญซึ่งจะกลายเป็นรากฐานสำคัญของหฤพุนชัยในเวลาต่อมาตำนานจามเทวีวงศ์ได้เล่าไว้อย่างพิสดารว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งในหมู่บ้านหนองดูเชื่อว่าอยู่แถวจังหวัดลำพูนเก็บพระนางได้จากดอกบัวขนาดใหญ่ที่ลอยมาตามแม่น้ำปิงแล้วเลี้ยงดูจนเติบใหญ่แต่ด้วยบุญญาธิการที่เกินกว่าสามัญชนในที่สุดโชคชะตาก็ได้นำพาพระนางไปจนได้เป็นถึงพระมเหสีของกษัตริย์กรุงละโวแต่เดี๋ยวก่อนตำนานบทนี้มันดูจะแฟนตาซีไปสักหน่อยใช่ไหมครับเหมือนพล็อตนิยายจักรวงศ์เลยทีนี้นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ก็เลยพยายามปฏิติดประต่อเรื่องราวจากหลักฐานแวดล้อมครับส่วนใหญ่ให้น้ำหนักว่าพระนางจามเทวีน่าจะทรงเป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แห่งกรุงละโวจริงๆอาจจะเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าจักรวรรดิราชกษัตริย์แห่งละโวในยุคนั้นพระนางทรงได้รับการศึกษาอย่างดีเยี่ยมแตกฉานทั้งศิลปะวิทยาการการปกครองและที่สำคัญคือมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างสุดซึ้งความเฉลียวฉลาดและพระสิริโฉมอันงดงามของพระนางย่อมเป็นที่เลื่อมลือไปทั่วแคว้นอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ว่าชาติกำเนิดที่แท้จริงของพระนางจะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ทุกตำนานกล่าวตรงกันก็คือพระนางจามเทวีไม่ใช่สตรีธรรมดาครับพระนางคือผู้มีบุญญาธิการมีสติปัญญาลักแหลมและมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวเกินชายและคุณสมบัติเหล่านี้แหละครับที่กำลังจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับดินแดนทางตอนเหนือเอาล่ะครับหลังจากปูพื้นเรื่องชาติกำเนิดของพระนางกันไปแล้วทีนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องกันดีกว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แห่งกรุงละโวต้องเดินทางไกลแสนไกลสู่ดินแดนที่แทบจะเรียกได้ว่ายังเป็นป่าเขาอยู่เลยในสมัยนั้นเรื่องมันมีอยู่ว่าณดินแดนทางเหนือสุดเขตอิทธิพลของทวารวดีมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกวงเมืองนั้นยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการแต่ถูกสร้างขึ้นโดยพระฤาษีตนหนึ่งนามว่าสุเทวฤาษีท่านได้สร้างเมืองนี้ขึ้นบนพื้นที่อันเป็นมงคลแต่เมืองที่ไม่มีผู้ปกครองก็เหมือนบ้านที่ไม่มีเสาหลักใช่ไหมครับสุเทวฤาษีและสหายฤาษีอีกตนคือสุกะทันตะฤาษีจึงปรึกษากันว่าควรจะต้องหาผู้มีบุญบารมีและเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมมาปกครองเมืองนี้เพื่อให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาสืบไป
แล้วจะหาคนแบบนั้นได้จากที่ไหนล่ะสายตาของพระฤาษีทั้งสองก็จับจ้องไปยังทิศใต้ไปยังกรุงละโวที่ซึ่งมีข่าวลือหนาหูถึงพระปรีชาสามารถของเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งใช่แล้วครับคนนั้นคือพระนางจามเทวีนั่นเองคณะทูตจากเมืองเหนือจึงถูกส่งไปยังกรุงละโวเพื่อทูลเชิญพระนางจามเทวีให้เสด็จขึ้นไปครองเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ลองคิดดูสิครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากขนาดไหนสำหรับพระนางต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนที่สะดวกสบายไปยังดินแดนที่ไม่เคยเห็นไม่รู้จักผู้คนแถมยังต้องไปในฐานะผู้ปกครองอีกด้วยแต่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลพระนางจามเทวีทรงตอบรับคำเชิญนั้นครับนี่คือการแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำและความเสียสละที่ยิ่งใหญ่พระนางไม่ได้มองว่านี่คือการเนรเทศแต่คือโอกาสในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและสร้างความเจริญให้เกิดขึ้นการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์จึงได้เริ่มต้นขึ้นขบวนเสด็จของพระนางจามเทวีนั้นยิ่งใหญ่สมพระเกียรติครับตำนานเล่าว่าประกอบไปด้วยไพร่พลช่างฝีมือพระภิกษุสงฆ์และปราชญ์ผู้รอบรู้ถึง500คนต่อประเภทลองนึกภาพสิครับขบวนเรือนับร้อยลำที่ล่องขึ้นมาตามลำน้ำปิงแต่ละลำบรรทุกทั้งผู้คนข้าวของเครื่องใช้พระพุทธรูปคัมภีร์และองค์ความรู้ต่างๆจากกรุงโลโวมันคือการย้ายอารยคำขนาดย่อมๆเลยทีเดียวครับการเดินทางนั้นยาวนานและยากลำบากต้องใช้เวลาหลายเดือนผ่านป่าเขาและแก่งน้ำที่เชี่ยวกรากแต่ในที่สุดขบวนเสด็จของพระนางก็มาถึงยังเมืองใหม่ที่พระฤาษีได้สร้างรอไว้ท่ามกลางการต้อนรับยังอบอุ่นจากชาวเมืองดั้งเดิมซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเมงหรือลัวและณริมฝั่งแม่น้ำกวงแห่งนั้นเองที่พระนางจามเทวีได้ทรงประกอบพิธีปราบดาพิเศษขึ้นเป็นประถมกษัตริย์และพระราชทานนามให้แก่มหานครแห่งใหม่นี้ว่าหริพุนชัยซึ่งหมายถึงนครแห่งชัยชนะของพระนารายณ์อาณาจักรใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับเมื่อขึ้นครองราชย์แล้วภารกิจแรกของพระนางจามเทวีไม่ใช่การสร้างปราสาทราชวังที่หรูหราครับแต่คือการสร้างชาติและการซื้อใจคนคุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าดินแดนแถบนี้มีชาวลัวอาศัยอยู่ก่อนแล้วพวกเขามีความเชื่อมีผู้นำและมีวิถีชีวิตเป็นของตนเองการมาถึงของกลุ่มคนจากละโวพร้อมวัฒนธรรมที่แตกต่างอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ง่ายๆเลยแต่พระนางจามเทวีทรงใช้พระปรีชาสามารถด้านการปกครองและความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าสู้ครับพระนางไม่ได้ปกครองแบบผู้พิชิตแต่ปกครองแบบผู้ประสานทรงนำเอาวัฒนธรรมมอญจากละโวที่เจริญกว่าเข้ามาแต่ก็ให้เกียรติและผสมผสานเข้ากับความเชื่อดั้งเดิมของชาวลัวทรงนำหลักพุทธธรรมมาเป็นแกนกลางในการปกครองสอนให้ผู้คนมีศีลธรรมมีความเมตตาต่อกันพระนางทรงวางผังเมืองหริพุนชัยอย่างเป็นระบบมีการขุดคูน้ำคันดินเป็นประการป้องกันเมืองสร้างวัดวาอารามให้เป็นศูนย์กลางของชุมชนและส่งเสริมการเกษตรกรรมทำให้ราษฎรอยู่ดีกินดีมีความสุขสงบกันทั่วหน้าแต่เส้นทางการเป็นราชินีไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับไม่นานหลังจากตั้งเมืองความท้าทายครั้งใหญ่หลวงที่สุดในรัชสมัยของพระนางก็มาถึงในรูปแบบของชายชาตินักรบผู้หนึ่งเอาละครับคุณผู้ฟังตอนนี้เรื่องราวของเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นที่สุดมันคือตำนานรักตำนานรบที่ผสมปนเปกันระหว่างความจริงกับเรื่องเล่าเหนือธรรมชาตินั่นคือการเผชิญหน้าระหว่างพระนางจามเทวีกับขุนหลวงวิลังคะขุนหลวงวิลังคะคือใครท่านเป็นกษัตริย์ของชาวลัวปกครองเมืองที่ตั้งอยู่บนดอยสุเทพใช่ครับดอยสุเทพที่เชียงใหม่นั่นแหละขุนหลวงวิลังคะได้ชื่อว่าเป็นนักรบที่เก่งกาจที่สุดในยุคนั้นมีร่างกายกำยำมีพละกำลังมหาศาลและมีฤทธิเดชที่ร่ำลือกันว่าสามารถพุ่งหอกจากบนดอยสุเทพให้ไปตกไกลถึงเมืองหริพุนชัยได้ระยะทางไม่ใช่ไกลๆเลยนะครับเมื่อขุนหลวงวิลังคะได้ยินกิตติศัพท์ความงามและพระปรีชาสามารถของพระนางจามเทวี
ก็เกิดความหลงไหลอยากจะได้พระนางมาเป็นพระมเหสีจึงส่งทูตมาสู่ขอแต่พระนางจามเทวีทรงปฏิเสธอย่างนุ่มนวลครับเพราะพระนางมีพระราชโอรสฝาแฝดอยู่แล้วจากการอภิเษกสมรสก่อนเดินทางมาจากละโวคือเจ้าชายมหันตยศและเจ้าชายอนันตยศการจะอภิเษกใหม่จึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมแต่ขุนหลวงวิลังคะไม่ยอมแพ้ครับความรักที่ถูกปฏิเสธแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธและความท้าทายท่านประกาศกล้าวว่าถ้าไม่ยอมแต่งงานด้วยดีๆก็จะยกทัพไปตีเมืองหฤพุนชัยให้ราบเป็นหน้ากลองสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมาทันทีชาวเมืองหฤพุนชัยตั้งหวาดกลัวต่อฤทธิเดชของขุนหลวงวิลังคะกำลังทหารของหฤพุนชัยที่เพิ่งตั้งเมืองก็ยังไม่เข้มแข็งพอที่จะต่อกรกับกองทัพชาวลัวที่ชำนาญการรบในพื้นที่มากกว่าแล้วพระนางจามเทวีทนทำอย่างไรครับร้องไห้ยอมแพ้ไม่เลยครับนี่คือจุดที่พระนางได้แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาที่เหนือกว่ากำลังพระนางทนวางอุบายเพื่อรบโดยไม่ต้องรบอุบายที่ 1 การท้าประลองพระนางจามเทวีส่งสารตอบกลับไปว่าหากขุนหลวงวิลังคะอยากได้พระนางเป็นมเหสีก็ต้องแสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์โดยส่งท้าให้ขุนหลวงวิลังคะพุ่งหอกจากบนดอยสุเทพมาให้ถึงเมืองหฤพุนชัยตามที่เคยร่ำลือกันหากทำสำเร็จก็จะยอมอภิเษกด้วยขุนหลวงวิลังคะดีใจมากคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆจึงรวบรวมพละกำลังทั้งหมดแล้วพุ่งหอกวิเศษของตนเองออกไปครั้งแรกหอกพุ่งไปตกที่หนองน้ำแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันเรียกว่าหนองหอกตกไม่ถึงครั้งที่2ขุนหลวงวิลังคะใช้กำลังมากขึ้นหอกพุ่งไปไกลกว่าเดิมแต่ก็ยังไปตกแค่บริเวณชายป่าไม่ถึงกำแพงเมืองครั้งที่3ครั้งนี้ขุนหลวงวิลังคะโกรธจัดและรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายพุ่งหอกสุดแรงเกิดปรากฏว่าหอกนั้นพุ่งทะยานข้ามกำแพงเมืองหฤพุนชัยไปเลยแต่มันเลยไปตกหลังเมืองครับไม่ได้ปักอยู่กลางเมืองอย่างที่ตั้งใจพระนางจามเทวีจึงถือว่าขุนหลวงวิลังคะทำไม่สำเร็จตามเงื่อนไขแต่ขุนหลวงวิลังคะไม่ยอมครับอ้างว่าตนพุ่งหอกข้ามเมืองได้แล้วถือว่าสำเร็จพระนางจึงต้องวางอุบายต่อไปอุบายที่2หมวกไหมพรมเสน่หาพระนางทรงแสร้งทำเป็นยอมตกลงแต่ขอเวลาเตรียมตัวก่อนและได้ส่งของกำนันไปให้ขุนหลวงวิลังคะเพื่อแสดงไมตรีของสิ่งนั้นคือพระมาลาหรือหมวกที่ถักทอขึ้นอย่างสวยงามแต่พระนางได้แอบใส่สิ่งปฏิกูลบางตำนานเป็นผ้าซับประดูของสตรีเข้าไปในหมวกใบนั้นด้วยคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบนั้นตามความเชื่อโบราณครับสิ่งเหล่านี้ถือเป็นของอัปมงคลที่สามารถทำลายของขลังและอาคมต่างๆได้เมื่อขุนหลวงวิลังคะได้รับหมวกที่งดงามจากสตรีที่ตนหลงรักก็ดีใจมากรีบสวมลงบนศีรษะทันทีโดยไม่ระแวงสงสัยและในบัดดลนั่นเองฤทธิเดชและพละกำลังทั้งหมดของท่านก็เสื่อมสลายหายไปอุบายที่3การแข่งขันสร้างวัดเมื่อเห็นว่าขุนหลวงวิลังคะอ่อนแอลงแล้วพระนางจามเทวีจึงท้าประลองครั้งสุดท้ายคือการแข่งขันสร้างเจดีย์ให้เสร็จภายใน1 วันก่อนรุ่งสางใครสร้างเสร็จก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะด้วยความที่ไม่มีฤทธิเดชแล้วขุนหลวงวิลังคะและไพร่พลจึงต้องใช้แรงงานคนล้วนๆส่วนฝ่ายพระนางจามเทวีนั้นทนใช้ภูมิปัญญาครับพระนางให้ช่างฝีมือใช้ไม้ไผ่มาสร้างเป็นโครงเจดีย์ขนาดใหญ่แล้วใช้ผ้าขาวยาวๆมาหุ้มโครงนั้นไว้ทาด้วยปูนขาวหมาดๆพอตกกลางคืนเมื่อแสงจันทร์ส่องกระทบเจดีย์ผ้าของพระนางก็ดูขาวโพลนราวกับสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วฝ่ายขุนหลวงวิลังคะที่กำลังก่ออิฐถือปูนอยู่พอเห็นเจดีย์ของพระนางจามเทวีที่ดูเหมือนจะเสร็จแล้วก็เสียขวัญและกำลังใจคิดว่าตนเองพ่ายแพ้แล้วจึงยกทัพกลับด้วยความผิดหวัง
และนี่คือชัยชนะที่ไม่ได้แลกมาด้วยเลือดแม้แต่หยดเดียวครับเป็นชัยชนะของสติปัญญาโดยแท้เรื่องราวนี้ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถอันล้ำเลือดของพระนางจามเทวีและเป็นกุศโลบายในการรวมชาวลั่วและชาวมอญให้เข้ามาอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้อย่างสันติสุขในที่สุดหลังจากผ่านพ้นวิกฤตการณ์ขุนหลวงวิลังคาไปได้อาณาจักรหฤพุนชัยก็เข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุขและความรุ่งเรืองอย่างแท้จริงครับภายใต้การปกครองของพระนางจามเทวีพระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดมีการสร้างวัดวาอารามขึ้นมากมายวัดสำคัญที่เชื่อว่าสร้างขึ้นในยุคสมัยของพระนางและยังคงเป็นโบราณสถานที่สำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือวัดจามเทวีหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดกูกุดที่จังหวัดลำพูนนั่นเองครับที่นี่มีพระเจดีย์สุวรรณจังโกฏซึ่งเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมตรงพีระมิดแต่ละด้านมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืนซ้อนกันเป็นชั้นๆเป็นสถาปัตยกรรมแบบทวาราวดีที่งดงามและมีเอกลักษณ์อย่างยิ่งเชื่อกันว่าเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระอัฐิของพระนางจามเทวีครับถ้าใครมีโอกาสไปลำพูนต้องไปกราบสักการะให้ได้นะครับสัมผัสได้ถึงความขลังและความเก่าแก่จริงๆพระนางจามเทวีทรงปกครองหฤพุนชัยด้วยทศพิธราชธรรมเป็นเวลายาวนานจนกระทั่งพระราชโอรสฝาแฝดทั้งสองพระองค์คือเจ้ามหันตยศและเจ้าอนันตยศเจริญพระชรรษาขึ้นพระนางจึงทรงโปรดเกล้าให้เจ้ามหันตยศราชโอรสองค์พี่ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อเป็นกษัตริย์แห่งหฤพุนชัยแล้วเจ้าอนันตยศล่ะนี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจครับพระนางจามเทวีทรงมีพระราชดำริที่จะขยายอาณาจักรและสร้างเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันออกเพื่อป้องกันข้าศึกจึงได้ส่งเจ้าอนันตยศพร้อมด้วยไพร่พลไปสร้างเมืองใหม่ขึ้นทางทิศตะวันออกของหฤพุนชัยเมืองนั้นได้รับนามว่าเขหลางนครคุณผู้ฟังคุ้นชื่อนี้ไหมครับใช่แล้วครับเขหลางนครก็คือจังหวัดลำปางในปัจจุบันนั่นเองเห็นไหมครับว่าพระนางจามเทวีไม่ได้เป็นเพียงผู้สร้างเมืองลำพูนแต่ยังเป็นผู้ให้กำเนิดเมืองลำปางอีกด้วยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อชาวล้านนาโดยแท้หลังจากทรงสละราชสมบัติให้พระราชโอรสแล้วพระนางจามเทวีก็ตรงออกผนวดและปฏิบัติธรรมตามวิถีแห่งพุทธศาสนาที่พระนางทรงยึดมั่นมาตลอดพระชนชีพตำนานเล่าว่าพระนางทรงมีพระชนมายุยืนยาวถึง92 พรรษาก่อนจะเสด็จสวรรคตท่ามกลางความอาลัยรักของพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งอาณาจักรแม้พระนางจะจากไปแต่สิ่งที่พระนางได้สร้างไว้ยังคงอยู่อาณาจักรหฤพุนชัยที่พระนางตรงก่อตั้งนั้นได้เจริญรุ่งเรืองต่อมาอีกยาวนานกว่า600 ปีกลายเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในดินแดนล้านนาก่อนที่จะถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาโดยพญามังรายในภายหลังแต่ถึงกระนั้นมรดกทางวัฒนธรรมประเพณีและสถาปัตยกรรมของหฤพุนชัยก็ไม่ได้สูญหายไปไหนแต่ได้ถูกหลอมรวมและส่งต่อกลายเป็นรากฐานที่สำคัญของวัฒนธรรมล้านนาที่เราเห็นกันในทุกวันนี้แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วคิดว่าพระนางจามเทวีคือใครสำหรับผมพระนางไม่ใช่แค่ตัวละครในตำนานไม่ใช่แค่ชื่อของกษัตริย์ในหน้าประวัติศาสตร์แต่พระนางคือสัญลักษณ์ของผู้นำที่แท้จริงคือสตรีผู้กล้าหาญที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของยุคสมัยคือนักปกครองผู้ใช้สติปัญญามากกว่ากำลังคือนักการทูตผู้รวมใจคนและคือองค์อุปถัมภกผู้ทำให้แสงแห่งพระธรรมส่องสว่างไปทั่วดินแดนเรื่องราวของพระนางจามเทวีสอนให้เรารู้ว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการพิชิตด้วยคมดาบเสมอไปแต่อาจมาจากความพิชิตด้วยความอดทนความเมตตาและสติปัญญาที่เฉียบแหลมอำนาจที่แท้จริงคืออำนาจในการซื้อใจคนและมรดกที่ยั่งยืนที่สุดก็คือคุณงามความดีที่จะยังคงถูกเล่าขานต่อไปแม้การเวลาจะผ่านไปนานนับพันปีทุกวันนี้หากคุณได้ไปเยือนจังหวัดลำพูนคุณจะยังคงสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของพระนางที่อบอวลอยู่ทั่วเมือง
ทั้งที่วัดจามเทวี อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี และที่สำคัญที่สุดคือในหัวใจและความศรัทธาของชาวลำพูนทุกคนที่ยกย่องพระนางให้เป็นเจ้าแม่จามเทวี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพวกเขาเอาล่ะครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของประถมกษัตรีแห่งหฤพุนชัยพระนางจามเทวีหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกันนะครับในตอนหน้าเรื่องเล่าจากอดีตจะพาคุณไปขุดคุ้ยตำนานของบุคคลหรือสถานที่ใดอีกต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ